สวัสดีค่ะนี่คือรายการสะสมศัพท์รายการสอนคำศัพท์และสำนวนไทยพร้อมประโยคง่ายๆที่นำไปใช้ได้จริงคนไทยมีวิถีชีวิตที่ผูกพันกับสายน้ำมาตั้งแต่โบราณการสร้างบ้านเรือนการสร้างเมืองและการเกษตรมีน้ำเป็นปัจจัยสำคัญในภาษาไทยมีสำนวนที่เกี่ยวกับน้ำหลายสำนวนเช่นน้ำลดตอผุดน้ำท่วมปากน้ำขึ้นให้รีบตักคลื่นใต้น้ำเป็นต้นวันนี้เรามีสำนวนเกี่ยวกับน้ำที่น่าสนใจที่อยากให้ทุกคนรู้จักคือน้ำนิ่งไหลลึกความหมายตรงตัวคือน้ำที่เรามองเห็นว่านิ่งบนพื้นผิวแต่จริงๆแล้วใต้น้ำอาจมีความเคลื่อนไหวน้ำไหลไปที่ลึกได้เมื่อใช้เป็นสำนวนหมายถึงคนที่เงียบๆไม่ค่อยพูดมักจะมีความคิดหรืออุบายที่ลึกซึ้งจากคำอธิบายนี้หลายคนคงเดาได้ใช่ไหมคะว่าน้ำนิ่งไหลลึกตรงกับสำนวน Still waters run deep ในภาษาอังกฤษนั่นเองตัวอย่างประโยคเช่นคุณพีระเป็นคนน้ำนิ่งไหลลึกไม่ค่อยแสดงความคิดเห็นก่อนถ้าไม่มีใครถามแต่ทุกครั้งที่ต้องนำเสนองานในการประชุมเขาจะเตรียมข้อมูลมาอย่างดีกล้าวิจารณ์งานของบริษัทคู่แข่งเขาทำได้ดีจนทุกคนจะรอฟังเขาพูดเสมอเราอ่านความคิดของหัวหน้าคนใหม่ไม่ออกเลยทั้งที่ทำงานด้วยกันมาหลายเดือนแล้วเขาก็ยังไม่ค่อยพูดไม่เปิดเผยตัวตนแต่ทำงานได้ดีไม่เคยมีปัญหาเหมือนที่เขาว่าน้ำนิ่งไหลลึกจริงๆจากการสัมภาษณ์งานวันนี้เรายังไม่ได้ข้อสรุปว่าจะรับใครเข้าทำงานด้วยดีระหว่างคุณมานะที่เล่าถึงประสบการณ์และความสำเร็จมากมายหรือคุณมานีที่ทำงานด้านนี้มาน้อยกว่าแต่เขาอาจจะเป็นน้ำนิ่งไหลลึกที่ไม่ค่อยพูดนำเสนองานของตัวเองมากแต่มีไหวพริบตอบคำถามได้ดีทุกข้อค่ะหวังว่าทุกคนจะชอบสำนวนที่ได้เรียนกันวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรายการสะสมศัพท์นะคะแล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ